สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังที่ด้านในเป็นฮันนี่บัตเตอร์นะคะหรือเนยน้ำผึ้งนะคะสูตรนี้เปิ้ลขึ้นรูปในโลฟนะคะแล้วก็หั่นแบบสามารถฉีกเป็นชิ้นทานได้นะสูตรนี้ทำไม่ยากนะคะนวดมือด้วยค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่ไข่ลงในอ่างผสมค่ะตามด้วยนมน้ำตาลทรายเกลือยีสต์ค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันน้ำตาลทรายและเกลือละลายดีเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วแป้งทำขนมปังค่ะนมผงสำหรับทำเบเกอรี่ถ้าไม่มีนมผงสำหรับทำเบเกอรี่สามารถตัดออกได้ผสมหรือนวดจนแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีค่ะแป้งแฉะเล็กน้อยนะคะเมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะใส่เนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะแป้งจะหายแฉะค่ะตอนนี้นะคะก็นวดจนแป้งเนี่ยเริ่มล่อนออกจากโถแล้วนะคะเขาก็เนียนนุ่มยืดหยุ่นมือดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะเราพักแป้งติดมือเล็กน้อยแต่ว่าไม่เยอะนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะระหว่างที่พักแป้งนะคะเราจะมาทำไส้นะคะเนยเปิ้ลใช้เป็นเนยนิ่มหรือเนยละลายนะคะใช้เนยจืดน้ำผึ้งค่ะถ้าชอบหวานมากกว่านี้นะคะเติมน้ำตาลทรายเพิ่มได้นะคะไข่แดงค่ะเอาเฉพาะไข่แดงนะคะไม่ใช้ไข่ขาวจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะพักเอาไว้นะคะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกมารีดขึ้นรูปนะคะโรยแป้งบางๆนะคะกันติดค่ะแป้งที่ใช้โรยก็คือแป้งทำขนมปังนะคะวันนี้จะขึ้นรูปแล้วอบในพิมพ์บัตเตอร์นะคะเป็นพิมพ์แบบนี้ใครจะใช้พิมพ์แซนด์วิชก็ได้นะคะเป็นพิมพ์แซนด์วิชก็ได้แต่เปิ้ลจะใช้ในพิมพ์บัตเตอร์เค้กแบบนี้นะคะลองกระดาษรองอบหรือสเปรย์น้ำมันหรือทาเนยแล้วแต่เลยนะคะเราจะรีดให้ความกว้างเนี่ยกว้างเท่าพิมพ์นะคะและยาวออกไปค่ะรีดให้แป้งหนาเท่ากันนะคะจากนั้นนะคะใช้เนยน้ำผึ้งนะคะที่เราทำเอาไว้นะคะฮันนี่บัตเตอร์ทาลงไปให้ทั่วค่ะจากนั้นนะคะเราจะม้วนโรลเบาๆนะคะค่อยๆม้วนค่ะเมื่อม้วนโรลเสร็จแล้วนะคะไส้เขาจะมีไหลออกมาบ้างไม่เป็นไรนะคะจากนั้นเก็บตะเข็บค่ะแล้วยกเอาด้านตะเข็บลงด้านล่างนะคะวางเรียงลงในพิมพ์เลยค่ะตอนนี้ก็ยกโดวางเรียงลงในพิมพ์แล้วนะคะจากนั้นเราจะตัดค่ะเปิ้ลจะตัดเป็นประมาณ6 ชิ้นนะคะจากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะหรือขึ้นมาจนเกือบจะถึงขอบพิมพ์นะคะแล้วค่อยวอร์มเตาอบเพื่อเตรียมอบค่ะตอนนี้ก็พักแป้งจนฟูขึ้นมาเต็มพิมพ์แล้วนะคะเตาอบวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนนำขนมปังเข้าเตาอบเปิ้ลจะทาด้านบนด้วยนมค่ะทานมบางๆให้ทั่วค่ะเมื่อทานมเสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะตอนนี้ขนมปังอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากๆเลยจากนั้นด้านบนนะคะเปิ้ลทาทันทีด้วยนมค่ะ
ทานมให้ทั่วนะคะ เมื่อทานมเสร็จแล้วนะคะ เราจะยกขนมปังออกจากพิมพ์เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดไอน้ำและความชื้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้ขนมปังเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ก่อนที่จะมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ความนุ่มนะคะ นุ่มฟูเบามากๆนุ่มเบาแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ